หวานหวานหวานให้ชมอยู่ฝั่งนี้เหรอ อยู่ฝั่งนี้แหละอยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละนั่งอยู่นั่นแหละนั่งอยู่นั่นแหละนั่งขอบคุณครับผมก็ยังงงๆนิดหน่อยเหมือนกันค่ะว่าเอ้ยใช่แล้วหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็มีความสุขดีค่ะแต่ก็เหนื่อยๆแต่ก็มันดีเหมือนกันมันดีแบบ ตอนที่จะเข้าไปในห้องคลอดอะชุมตอนนั้นตอนแรกตอนที่เขาเห็นเราเข้าไปในห้องคลอดอะเป็นยังไง ความรู้สึกตอนนั้น ขนาดไหน ที่ว่าชมลุ้นนะ ก็ดูรีแลกซ์ไม่ได้ ก็ค่อน ลุ้ ข้างคือจริงๆค่อนข้างจะวางใจกับทั้งทีมแพทย์แล้วก็ทุกๆอย่างอะไรเงี้ยค่ะคือชมค่อนข้างจะโพสิทีฟมากกับการท้องครั้งนี้อะไรเงี้ยก็คิดว่าถ้าเราทำทุกอย่างมาดีทุกอย่างมันน่าจะราบรื่นอะไรเงี้ยแล้วก็คือมีแต่พลังบวกอะเราคิดแต่เรื่องดีๆอะไรเงี้ยก็เลยค่อนข้างจะชิลไม่ได้ชิล ตอนอยู่ในห้องคลอดใช้เวลานานไหมฮะกว่าจะตามขั้นตอนมันจะได้ยินเสียงน้องหรือว่าอะไร จริงๆก็ไม่นานค่ะไม่นานค่ะ เร็วมากครับ เร็วมากแต่สแตนบายจะนานกว่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนผ่าจริงๆแป๊บเดียวค่ะ พี่น้องอยู่ได้ตลอดเวลา อยู่ตลอดครับ เป็นไงบ้างครับพี่น้องตอนอาจจะได้เห็นหน้าลูกก่อนชมไหม พร้อมๆกัน จริงๆเพราะว่าชมเขามีสติตลอดเวลาเขาไม่ได้หลับเลย ตอนนั้นให้กำลังใจกันยังไงบ้างครับในห้องคลอดที่แบบ ก็คุยกันไปเรื่อยครับคุณหมออีกท่านหนึ่งเขาก็ชวนพวกเราคุยอะไรอย่างเงี้ยก็มีคุณหมอเด็กยืนประคองอยู่ท่านหนึ่งครับ ก็เห็นสายฟ้าก่อนเห็นสายฟ้าออกมาก่อนค่ะที่พูดก่อน ไม่คือได้ยินคือตอนที่คุณหมอ พอได้เลิกเนี่ยก็คุณหมอก็ดึงออกมาครับผมก็เห็นคุณหมอดึงออกมา พอดึ แล้ ง วก็ได้ ปุ๊บ ยินปุ๊บก็ได้ยิน เล เสียงร้องเลยร้องไห้ทันที ค่ะ ครับเสียงดังมาก แล้วก็ทีมงานก็รับไปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เสร็จแล้วก็พายุก็ตามออกมา ตอนที่ถึงครั้งแรกเรารู้สึกไงที่แวะออกมาเลยอะ ก็ น้ำตาซึมไหมคะ ก็ยังแบบตื่นเต้นอยู่ครับมาซึมทีหลังมากกว่า ตอนนั้นคงยังแต่แบบตอนนั้นยังตื่นเต้นอยู่แล้วแบบลุ้นว่าพอคนแรกออกมาก็กำลังลุ้นอีกคนนึงอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช้ ตอ ที น มแพ ได้ ทย์ อุ้มน้องครั้งแรกเหรอคะ ก็หลังจากที่เสร็จออกมาพร้อมกัน2 คนแล้วคุณหมอก็ห่อแล้วเอามาให้อย่างเงี้ย ชมละคะ ค่ะ เป็นไงบ้างพอได้อุ้ม ก็ยังงงๆอยู่ ก็งงๆอะค่ะ แล้วก็ชมก็จะแบบว่าเช็คก่อนเลยว่า สายฝอหรือว่าสายตี ก็แต่รู้สึกว่าสายฟ้าก็แวบแรกก็รู้สึกว่าก็เอ้ยมาทางเราเว้ยอะไรเงี้ยนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ส่วนพายุเขาก็จะแบบว่าตีนิดนึงอะไรเงี้ยนะ จริง แต่ว่า ๆม ต อ อง นนี้ มองไม่เหมือนกัน ตอนนี้งาน คื ม อ โน ผมมอง มา ว่าก ค่ะ ผมกับมองว่าสายฟ้าน่าจะตีกว่าครับพายุน่าจะแบบเหมือนตาโตแบบออกแนวฝรั่งมากกว่า ตอนเข้าห้องคลอดใช้ทีมแพทย์กี่คนนะครับ มีคุณหมอเยื้อนแล้วก็มีคุณหมออีกท่านหนึ่งซึ่งผมไม่เคยเจอ คุณหมอสุวรรณมานก็เรื่องบล็อกหลังฮะแล้วก็ ครับ มีคุณหมออรดีที่เป็น ก็มี เด็ก คุณหมอเด็กคุณหมอระดีคุณหมอเด็ก แล้วก็มีทีมงานอีก2-3 คนนะครับนางพยาบาลอีก2-3 คนผู้ช่วยหมอก็ประมาณ5-6 คนอยู่ในห้องนั้น ใช่คือตอนที่เขาเอา2 คนมาให้ดูแล้วก็แบบเหมือนเรายังนอนอยู่อย่างเงี้ยแล้วเขาก็มาชมก็แบบว่า มันอยู่กันไว้ได้ยังไง อยู่ในนั้นด้วยได้ยังไงตั้ง2 คนอะไรเงี้ยค่ะเราก็มีหน้านะเราถึงหนักมากเลยเงี้ยเพราะว่าแบบเขาแบบตัวใหญ่ถือว่าตัวใหญ่พอสมควรอะไรเงี้ยค่ะ ชื่อน้องค่ะสายฟ้ากับพายุนี่คือเฉลยใกล้ๆวันคลอดเลยนะ จริงๆก็เดากันออกตั้งแต่แรกแล้วว่าพ่อโป๊ะอ่ะ พ่อปล่อยโป๊ะ ตั้งใจให้มาสายฟ้าไม่รู้เลย คือพ่อเขา
เขายกคำว่าสายฟ้าขึ้นมาก่อน เพราะว่าทำธุรกิจกับสายไฟฟ้า ก็คือ ค่ะ คือจริงๆชื่อผมอ่ะคุณพ่อตั้งก็เป็นชื่อที่มาจากธุรกิจเขาชื่อน็อตอย่างเงี้ยครับผมก็เลยพยายามจะลิงก์ชื่อให้ได้กับธุรกิจผมอะไรเงี้ยแล้วผมทำสายไฟฟ้า ก็เลยจะไปตั้งชื่อลูกว่าชื่อเด็กชายสายไฟฟ้าก็สงสารเขา ก็เลยคิดอยู่ก็ตอนแรกก็ตั้งชื่อสายไฟฟ้าแล้วกันเลยอย่างเงี้ยแต่ผมว่ามันคงสงสารอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยก็ตัดคำว่าไฟออกก็เป็นสายฟ้าคราวนี้ก็ผมก็คิดคำว่าสายฟ้าผมก็เลยบอกชมว่าสายฟ้าไหมสายฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ชมก็เลยคิดว่างั้นก็สายฟ้ามากับพายุ ก็เลยเอาชื่อนี้ เพราะว่า แหล พอแปลเป็นภาษาอังกฤษก็ thunder มันก็จะมากับ storm อะไรเงี้ย thunderstorm พอดีเลย ก็บังเอิญพอดีเลยครับ ก็แต่ว่าตกต้อนรับสายฟ้าและพายุเลย ก็พอดีเขาก็เกิดช่วงมรสุมเข้าพอดี นิดนึง บอกว่าเลิกที่ข้อน้องคือเป็นเลิกที่ดูมาพิเศษจริง ก็อาจารย์เกรียงไกรเป็นคนดูให้เหมือนเดิมนะครับเพราะจริงๆเราก็นับถืออาจารย์เกรียงไกรอะครับ แล้วก็ทางอาจารย์เป็นคนดูให้เอง ก็ให้ทุกอย่างมาครับ ๆจริงๆมันมีกี่เลิกคะก่อนจะได้เลิกเนี้ยค่ะ ก็เลยเขาบอกมีวันนี้วันเดียวเลย วันเดียว วันเดียวเลย ก็ชมก็มีหน้าที่ เวลาเดียว อั้นให้อยู่ เพราะว่าท้องแฝดก็อย่างที่ทราบกันว่ามันก็ถ้าจะอยู่ให้ครบอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างต้องลุ้นกันนิดนึงอะไรเงี้ย ก่อนหน้านี้ต้องใช้ยาให้นี่ด้วยป่ะเราโดนป่ะ คือจริงๆในกรณีแฝดชมเข้าใจว่าน่าจะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่คุณหมอเขาจะต้องให้ฮอร์โมนให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็เราก็พยายามทุกอย่างเพื่อที่จะแบบแครี่เขาให้ได้ครบเทอมก็คือ 37 สัปดาห์ค่ะแล้วก็คือได้ครบเทอมด้วยแล้วก็ได้ตามเลิกที่พ่อเขาอยากได้ด้วยค่ะ คืออันนี้ต้องชื่นชมมากเลยว่าทำได้ เพราะว่าจริงๆ คุณหมอก็บอกว่าจะอย่างท้องแฝดเนี่ยแค่ท้องเดี่ยว 37 วีคบางคนก็ไม่ถึงนะครับคราวนี้ชมทำได้ 37 วีคแล้วเป็นท้องแฝดนี่ก็คือต้องค่อนข้างดูแลรักษาตัวเอง แล้วก็ต้องเอาใจใส่สังเกตตัวเองมากๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งต้องชื่นชมจริงๆว่าทำได้ดีมาก เก่งมากๆ ที่ดูแลให้ครบได้ตาม ออกกำลัง ค่ะ ก็จริงๆก็ตั้งแต่แรกๆเลยอะค่ะก็คือจะพยายามแบบว่าให้อันนี้ถ้าลงดีเทลนะก็คือให้ช่วงล่างเราแบบแข็งแรงอะไรเงี้ยค่ะรับน้ำหนักเขาได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แน่นอนทางคุณหมอเขาก็ต้องมีเรื่องของฮอร์โมนอะไรเงี้ยที่แบบว่าประคองไปด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ชมก็ต้องระวังทั้งเรื่องน้ำหนักเรื่องอะไรเงี้ยไม่ให้แบบว่าร่างกายต้องแครี่อะไรที่มันไม่จำเป็นอะไรเงี้ยคือเราแครี่แต่น้ำหนักน้องเขาจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็ที่เห็นออกกำลังกายก็คือส่วนมากท่าก็คือจะเป็นเรื่องท่าที่แบบเน้นเกี่ยวกับท้องล่างหรือว่าเชิงกรานอะไรเงี้ยเพื่อที่แบบว่าเอาเขาให้อยู่ให้ได้อะไรเงี้ยค่ะก็หยุด4 วันก่อนคลอดค่ะ4 วันก่อนคลอดหยุดวัน แสดงว่าผมตั้งใจอยากให้ครบเทอมตามนี่เนาะ ก็อยากให้ได้ คือจริง ๆ มันก็ดีทั้งกับเรา แล้วก็ดีทั้งกับเขาด้วย เพราะว่าก็คือพอเขาออกมาเขาก็เหมือนอวัยวะข้างในเขาทุกอย่างคือเขาฟังก์ชันได้หมดอะไรเงี้ย แล้วก็น้ำหนักได้อะไรปอดหัวใจอะไรเงี้ยเขาแบบ develop มาแล้วแบบเต็มที่ แล้วก็คือมันสบายใจอะเราไม่ต้องออกมาแล้วก็ติดเครื่องไม้เครื่องมืออะไรช่วยเขามากมายอะไรเงี้ยค่ะก็ถ้าสำหรับชมก็ชมว่าก็ช่วยให้ชมแครี่เขามาได้แบบถึง 37 สัปดาห์ เพราะตอนผ่านี่คุณหมอผ่าออกมาคุณหมอที่ยืนดูอยู่คุณหมอเด็กแบบบอกว่าโอ้โหกล้ามท้องเป็นมันๆเลยไม่มีไขมัน คุณหมอชมเลยครับ เป็นที่เราแม่ออกมาในท้องไม่มีไขมันเลย ใช่ คุณหมอชมเลยไม่มีเลย แล้วนี่พี่ชมหนักเท่าไหร่ ชมขึ้นมา10 กิโลค่ะทั้งหมด คือออกไปหมดเลย ก็ยังเหลือที่เป็นพวกน้ำค่ำอะไรอย่างเงี้ยยังเหลืออยู่ในร่างกายมันก็ยังเหลือแบบพวกลิควิดอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในร่างกาย แต่ว่าก็ส่วนมากก็อยู่กับน้องหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การให้เรา ก็ยังสู้กับมันอยู่ค่ะ ก็ชมก็ค่อนข้างจะ ไม้ยังแล้วก็มา ชมมีตั้งแต่วันแรกเลยแต่ว่าไม่ได้เยอะอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามาจริงๆก็คือมาเมื่อวานนี่ไม่อยากจะคุยเลยเนี่ยมี ที่ให้น้องไม่ได้ให้น้องเต้าคือจะบอกว่าชมอ่ะด้วยความที่เป็นคนที่แบบชมฟังก์ชันกับสิ่งที่ชมต้องทำต้องอะไรอย่างเงี้ยมากอะไรเงี้ย
มันก็เลยทำให้ชมแบบอาจจะไม่มีน้ำตาหรือว่าไม่มีอิโมชัน a ลแต่ว่าเวลาที่เราดูภาพอย่างอื่นอย่างเช่นแบบดูรูปลูกดูอะไรอย่างเงี้ยดูคลิปโดยที่แบบเราไม่ได้ทำหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยอยู่อะน้ำตามันจะไหลแต่ว่าเวลาที่แบบว่าให้นมหรือว่าอะไรเงี้ยเราโฟกัสกับว่าเราต้องทำให้ได้อะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่าไม่เข้าใจใช่ไหมเหมือนเราคิดถึงสิ่งที่เราต้องทำตรงหน้าอะไรเงี้ยอย่างเช่นแบบตอนชมอยู่ในห้องพักฟื้นอะไรเงี้ยค่ะตอนนั้นสายฟ้าเขาพร้อมก่อนเราก็ยังนอนอยู่เลยอะอยู่ในห้องพักฟื้นเขาก็เอามาให้เขาก็ให้เข้าเต้าเลยยังไม่ขึ้นมาที่ห้องพักเลยอยู่ที่ห้องพักฟื้นก็ให้เข้าเต้าเลยอะไรเงี้ยค่ะเราก็แบบว่าเหมือนเราก็ไม่ได้คิดอะไรซึ้งไม่ซึ้งอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าแบบมีนมไหมวะกินหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนเราแบบว่าเราอยู่กับสิ่งนั้นอะไรอย่างเงี้ยตั้งใจจะให้ไปจนถึงแบบเอาเป็นตัวเอง ก็ตอนนี้ก็ยังตอบไม่ได้อะค่ะแต่ว่าณเวลานี้ก็คือทิศทางก็ดูดี เพราะว่าวันนี้ก็เข้าวันที่4แล้วก็มีสต็อกแล้ว แต่ว่าไม่ได้มีสต็อกไปถึงแบบเดือนหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะแต่หมายถึงว่าก็คือมีให้มื้อนี้มื้อหน้าก็มีให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็ สำหรับน้อง2 คนที่สุด พอค่ะก็คิดว่าพอเคยแล้วค่ะเคยแล้วแต่ว่าเขายังแบบว่าอาจจะยังไม่ยังใหม่ด้วยกันทั้งคู่อะไรเงี้ยก็ตอนนี้ก็จะถนัดแบบเป็นคนเดียวมากกว่าแล้วก็สลับกับขวดด้วยอะไรด้วยทั้งเข้าเต้าแล้วก็ขวดด้วยสุขภาพน้องเป็นไงบ้างคะพี่ตอบว่าพี่ไปหาหมอตลอดเลยชมไม่ได้ แม่พอดีคุณหมอเขาจะตรวจทุกวัน แล้วเวลาคุณหมอเอาเราดีตรวจเขาก็จะเชิญเราไปดูด้วย แต่พอดีถ้าเกิดอย่างชมเขาจะลุกไม่ไหวผมก็จะเป็นคนไป ก็โอเคครับคุณหมอเขาก็ตรวจทุกวันก็แข็งแรงดีจะได้กลับบ้านแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ยอมกลับ คือชมอยากให้เรื่องให้นมเป็นระบบแล้วก็เป็นเหมือนกับอยากให้มันเป็นเวลารูทีนได้ดั่งใจเราก่อนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พอทุกอย่างเซตเป็นระบบแล้วกลับบ้านก็จะได้แบบไม่ต้องงมกันเองมากอะไรเงี้ย ทำระบบตัวเองอยู่ใช่ปะ ก็ทั้งเราแล้วก็ทั้งเขาก็ยังเรียนรู้กันอยู่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็นมมันก็อาจจะยังไม่ค่อยเป็นเวลาตอนนี้อะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้แบบมันเป็นแบบ control freak อะ perfectionist อยากให้มันแบบว่าเป๊ะแล้วค่อยกลับบ้าน ในบ้านอีกกี่วันนั้นชม ก็อยู่ไปก่อนอยู่ไปก่อนก็ตั้งใจว่าคือต่อให้มีคนช่วยก็คือเป็นลักษณะเป็นมือเป็นไม้มากกว่า แต่ว่าไม่ใช่ว่ามาเลี้ยงให้เราอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ค่ะเพราะว่าคือปีนี้ยังไงชมก็ไม่ได้รับละครอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็คิดว่าช่วงขวบปีแรกก็จะเต็มที่ก็ยังใหม่ๆอยู่นะครับไม่รู้จะช่วยยังไงช่วงนี้เพราะว่าก็มีนางพยาบาลหลายมาช่วย แล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นเรื่องของปั๊มนมมากกว่า แล้วก็ป้อนนมอะครับหนึ่งไม่ได้ช่วยอะไรมาก ตื่นเต้นอยู่นะครับพี่แบบกังวล ก็หัดอุ้มหัดประคองอะไรอย่างเงี้ยครับ จะเป็นอาบน้ำได้นะคะอะไรก็เป็น ยังเลยครับยัง คือตอนนี้ยังไม่ได้ไปเรียนอาบน้ำเลยเพราะว่าชมโดดทุกวันเลยเพราะว่าก็เอาเรื่องนมก่อนตอนนี้เพราะว่าปั๊มนมก็หมดแรงแล้วอะหมดเนี่ย อืม ใช่ คุณย่ากับคุณยายล่ะคะเป็นไงบ้างเพราะว่า ก็ ลุ้นตั้งแต่เป็นลมจนเป็นลม ครับก็เป็นได้ข่าวเหมือนกันว่าเป็นลมหน้าห้องเลย ก็โอเคครับดีใจกันทั้งคู่มีความสุข แนะนำไหมคะหรือว่ามีเข้ามาช่วยดูแลหลานยังไงบ้าง คือผมว่าตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลที่นี่เขาดูแลดีมาก เป็น professional ก็คือเขาช่วยเราได้เยอะมากครับจริง ๆ คุณหมอเองถึงได้จะรีบไล่เรากลับบ้านบอกว่าให้ไปทำซะจะได้แบบ จะได้ รีบๆป็น เก่ง จะได้เก่งสักที เพราะอยู่ที่นี่มันก็มีความช่วยเหลืออะไร ใช่เพราะอยู่ เงี้ย ที่นี่เราก็ไม่เป็นสักทีหนึ่ง ที่บ้านเตรียมความพร้อมอะไรไว้รอ โอ้พร้อมนานแล้วครับนี่เขาเตรียมไว้ล่วงหน้าเป็นเดือนแล้วครับ ยังไงบ้างคะชมเตรียมอะไรบ้าง ก็ถามว่าเตรียมไว้ก็เตรียมอะค่ะแต่ว่าชมว่ามันไม่มีคำว่าพร้อม100%หรอกเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยเจอถูกไหมคะก็ลิสต์ของอะไรที่เราต้องมีคือมันก็มีแหละ แต่ว่าถึงเวลาจัดวางอะไรยังไงอยู่ตรงไหนถึงจะสะดวกหยิบจับสะดวกมือหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่เราต้องไปเรียนรู้หน้างานนะชมว่ามันไม่มีคำว่าพร้อมที่สุดหรอกมันก็ต้องดุยๆไปอะแต่ละวันนะ ช่วงครับมาถามเรื่องภาพที่มาวันแรก อ่า ว่าเราอินสปิเรชันมาจากไหนทำไมถึงอยากให้ออกมาเป็นแบบนี้
ภาพน้องที่ว่าภาพน้อง หลายคนลุ้นหลายคน เพราะ ซา ว่าตอน นะ นี้ ครับ ข้อที่ไม่มีใครเห็นเลยนะว่าเห็นอีกวัน วัน ค่ะก็ ก็จริง ๆ ก็คิดว่าอยากมีภาพครอบครัวสวยๆแหละวันแบบก็เป็นอะไรที่เราก็อยากเก็บให้เขาอะไรเงี้ยใช่ไหมคะก็อยากทำดีๆให้เขาแค่นั้นเองอะไรเงี้ย หลายคนบอกว่าเป็นปรากฏการณ์ของวงการนะ ที่จะถ่ายถ่ายรูปเป๊ะมาก ก็กลัวว่าจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ถ้าเป็นเวอร์ชันนั้นเลย ก็เลย แต่หลายคนก็บอกว่าโอ้เพิ่งผ่าตัด ค่ะ มาถ่ายได้เลยแข็งแรงมากเลย ก็จริงๆมันก็ไม่ได้แบบว่าอะไรมากเนาะก็เราก็เซตถ่ายกันใกล้ๆห้องพักกันเลยค่ะก็พอไหว น้องคุณแม่สวยมากในภาพที่ออกไป ขอบคุณค่ะขอบคุณ ใช้ ค่ะ ใช้เวลาถ่ายนานไหมให้ถูกกว่าจะได้ภาพสวยออกมาขนาดนี้ ไม่นานหรอกค่ะเพราะว่าจริงๆเราก็คุยกันกับทางทีมอะไรเงี้ยอยู่แล้วว่า คือเราต้องเซฟน้องใช่ไหมคะเพราะว่าก็คือเหมือนทุกคนก็จะต้องมายืนซ้อมบ็อกกิ้งกันเสร็จปุ๊บพอถึงเวลาก็เอาน้องเข้าอะไรเงี้ยค่ะรวมถึงเซฟดิฉันด้วยเพราะว่า ดิฉันจะเหนื่อยกว่าคนอื่น นั่นหลังจากการเจ็บหลังจากถามไปกี่ชั่วโมงถึงได้เริ่มถ่าย วัน ก็ รุ่งขึ้น วันรุ่งขึ้น ก็คือได้พักอยู่บ้าง ใช่ค่ะ วางแผนว่าจะอยู่ประมาณ ก็ตอนนี้ก็สักอาทิตย์นึง ก็อยู่ไปเรื่อยๆก่อนครับอาทิตย์หนึ่งสักอาทิตย์หนึ่ง เห็นว่าทางที่มาก็มีบอกว่าพี่ชมแบบค่อนข้างจะกังวลเรื่องแผลนะ ใครบอก พี่มากับพี่แม่ ก็จริงๆก็วางใจคุณหมอแล้วค่ะ เพราะว่าก็เราก็ได้คุณหมอที่เก่งมากๆอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าแต่ก็มีนิดนึง ก็เหมือนบอกกัน เหมือนอยากเจอเหตุการณ์ เปล่าคือเขาเหมือนเขาบล็อกหลังอยู่เขาจะเบลอหน่อย ค่ะ ๆก็เบลอหน่อยๆก็พอเสร็จปุ๊บก็ลูกคนแรกออกมาก็ร้องพอคนที่สองออกมาก็ร้องเขาบอกว่าชมก็ถามว่าออกมาครบแล้วใช่ไหมเลยบอกครบแล้วตอนนี้ ไม่ เย็ พ บ อ แผล ครบ แล้ แล้ว วก็คือ คุณหมอ ว่า เขาบอกเขาเย็บแผล ไม่อ่า ไม่ตอนแรกก็ถามว่า พอตอนนี้ออกมาบอกแผลใหญ่ไหมอะไรอย่างเงี้ยบอกไม่กำลังเย็บแผลแล้วอะไรอย่างเงี้ยบอกเย็บสวยเปล่าเย็บสวย ไม่ เป ตอน ล่า แรกไม่ชมถามหมอว่าแผลใหญ่หรือเปล่าหมอก็แบบก็เท่าหัวเด็กอ่ะอะไรเงี้ยก็ อะไรใจเราละตอนนั้นนะ ใจเราก็คือชมรู้ว่าเพราะว่าชมคุยกับคุณหมอไว้ตั้งแต่แรกว่าตอนช่วงเย็บอะชมขอหลับไป แต่ว่าชมก็รู้ว่าตอนนี้เย็บแล้วกำลังชมจะต้องวืดแล้วเร็วๆเนี้ยชมก็เลยพูดกับหมอว่าหมอไม่ต้องรีบนะเย็บดีๆนะ เป็นประโยคสุดท้าย หมอไม่ต้องรีบนะคะอะไรอย่างเงี้ยแบบงานละเอียด แต่ว่าแผลก็โอเค ก็โอเคก็ตอนนี้ยังปิดอยู่เลยชมยังไม่ได้เปิดดูเลยค่ะ แต่ว่าคุณหมอก็ขึ้นมาเช็คทุกวันก็แผลสวยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีบ้างแหละนะแต่ชมก็คิดว่ามันคงเจ็บแบบปกติอ่ะก็เชื่อว่าทุกคนที่ผ่านตรงนี้ก็ต้องเจ็บอ่ะโอ้โหพักก่อน เพราะว่าท้องแฝดมันก็หนักเหมือนกันนะก็อาจจะต้องขอปั้มกับ2 คนนี้ก่อนนะ ก็คิดว่าควรจะมีนะครับ ก็แต่ว่าก็เดี๋ยวดู เราว่าจะเป็นทีมฟุตบอลที่เราตั้งไว้ ก็ยังตั้งใจอยู่นะค่อยๆเปราะทีละคนก่อน ต้องเป็นลูก ตอนนี้ บุญธรรมแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้ยังไม่พูดถึงครับ ตอนนี้ยังพูดถึงเข้าใจว่าเขาค่อนข้างจะแบบ คือเห็นแล้วก็เห็นใจเลยว่าคนเป็นแม่เป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะตั้งแต่แบบตั้งครรภ์จนถึงแบบต้องคลอดแล้วต้องอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ช่วงนี้เลยเราพักก่อนแล้วกัน รับขวัญหลานนะคะแบบย่า หมายถึงยังไงฮะ ของรับขวัญหลาน อ๋อก็มีเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยก็ทยอยเข้ามาเยี่ยมแล้วก็มารับขวัญอะไรอย่างเงี้ยเขามาเรื่อยๆครับผม มีชิ้นใหญ่ๆหนักๆตรงนี้ค่ะพอเล่าสู่กันฟังได้บ้าง ยังไม่ได้ดูอะไรมากครับก็มาเรื่อยๆครับช่วงนี้เรายังไม่ได้แตะหรืออะไรตรงนี้ก็รับไว้อย่างเดียว เอาโรงเรียนเลยค่ะวางแผนยังคะเห็นมีข่าวว่าวางแผนการเรียนนอก ก็มีบ้างแต่ว่าอันนี้ให้ชมพูดแล้วกัน ก็จริงๆก็คือของพี่น้องเขาจะมองเรื่องไกลๆเรื่องแบบอนาคตไกลๆมากกว่าแต่ชมก็จะคิดถึงเรื่องปี2 ปีข้างหน้านี้แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้พวกเนอร์เซอรี่หรือว่าโรงเรียนอนุบาลจองยากมาก
ากอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องจองไว้แล้วอะไรเงี้ยมันแบบจองไปแล้วจองแล้วค่ะไม่งั้นมันก็เกือบไม่ทันเนี่ยขนาดจองแล้ว ที่บอกว่าคิวที่100เรื่องจริงอะ ก็เกือบ100อ่ะเป็นคิวที่แบบ70-80เองค่ะ ของโรงเรียนได้ไหม บอกไม่ได้ เนอร์เซอรี่ใช่ จองไปที่จองของ อะไรนะจ๊ะก็จริงๆตอนนี้ก็วางแผนก็ คือเท่าที่วางไว้ก็น่าจะมีเรียนจนถึงจบเยียร์จบม .6 อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือสถานโรงเรียนที่จองเนี่ยเป็นเนอร์เซอรี่จนถึงมัธยมเลยปะ ไม่ ใช่โรงเรียนเดียวครับ แต่ว่าได้ลำดับ ก็เราก็วางเอาไว้ว่าอยากได้ที่นี่ ถ้าไม่ได้ที่นี่แผน2คืออะไรอย่างเงี้ย เราก็ยังไม่รู้อนาคตแต่ว่าเราก็มีคุยมีลองสมัครเข้าไปอะครับ ถ้าไม่ถึงมีแผนว่าอยากให้ลูกเรียนที่เมืองไทยจนถึงม .6 เลยค่ะ ก็ยังไม่แน่นอนครับจริง ๆ ก็มีคุยไว้ที่ต่างประเทศด้วยเลยครับ เมื่อสักครู่ที่เห็นในไอจี คลิปวิดีโอ ปล่อยที่เป็นวิดีโอออกมาน่ารักมากเลยอันนั้นคืออะไรคะ ก็อยากจะทำเก็บไว้ให้ลูกอะไรอย่างเงี้ยก็แบบได้ดูได้ให้ลูกเขาเก็บเอาไว้ดูเวลาเขาโตอะไรอย่างเงี้ยเราทำเก็บไว้ให้เขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนเองก็อยากชมเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำออกมานิดหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นทีมบริษัทชื่อมิวส์ครับผม ความที่น้องเป็นขวัญใจวัยแรกคลอดรู้สึกไงบ้างคะแบบวันคลอดก็เป็นมหากรรมวันแห่งชาติอะไรอย่างเงี้ย ก็จริงก็ไม่ได้ expect นะคะแต่ก็ดีใจอ่ะเพราะว่าก็ถ้าทุกคนรักเขาเราก็ดีใจ ครับ หลายคนสงสัยว่าหมอคนไหนดูเลิกษ์ให้ทั้งฝนทั้งฟ้ามาลมมาเต็มเลยวันนั้น ก็ท่านเดิมเลยครับ อาจารย์เกรียงไกร ค่ะ ก็ดูตั้งแต่มั่นยันแต่งยันคลอดลูกครับผมขาดอาจารย์ครับ มีพูดคุยหรือว่าเกมไว้บ้างไหมครับว่าจะเลี้ยงลูกแบบไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยคุยกันในภาพหรือยัง ก็อันนี้ผมว่าธรรมดานะเราก็ต้องมีการวางแผนแล้วก็เราก็พยายามดูว่าพยายามศึกษาว่าเราควรจะเลี้ยงลูกยังไงครับก็คุยกันตลอดเวลาอันนี้เป็นเรื่องที่คุยกันทุกวัน เป็นแบบสไตล์ฝรั่งไหม ก็คงไทยๆเนี่ยคงผมว่าเป็นโลกยุคใหม่มากกว่าครับก็คือเอาสิ่งดีๆของทุกๆอย่างมาพยายามให้ดีที่สุดที่เราคิดว่าดีที่สุดสำหรับเขา ทีนี้จะมีแฟชั่นเซ็ตไหนไหม ต้องถามคุณแม่ นี่ก็เป็นสุดแบบกัน ก็จริง ๆ มีคนช่วยถ่ายเยอะ ผมว่านะมีคนช่วยกันถ่ายเยอะ แล้วก็ เชื่อไหมชมยังไม่เคยถ่ายรูปลูกเลยอ่ะ ไม่เคยถ่ายเลย เพราะว่ามันง่วนเชียงมากเราก็แบบว่าเดี๋ยวปั๊มนมเดี๋ยวคนโน้นมาเดี๋ยวชมยังไม่เคยในโทรศัพท์ก็คือมีแต่รูปที่คนอื่นถ่ายแล้วส่งมาให้อะไรเงี้ยยังไม่เคยถ่ายรูปลูกเลย ก็โดยมาก ใช่ โดยมากก็จะเป็นคนมาเยี่ยมพี่ผมอะไรอย่างเงี้ยป้าๆน้าๆอะไรอย่างเงี้ยครับ หลายแบรนด์จองตัวน้องมาเป็นพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบเข้ามาคุยเรา ต้องถามทางหวานเขา แต่ว่าก็ยังคงอีกสักพักกว่าจะทำงานได้อะค่ะอีกสักพักเลยค่ะ นี่ก็จองหวานแล้วเป็นผู้จัดการกันลูกกัน เขาบอกว่าจองเข้า Million of Star แล้วอยากให้เขาดูการก็ ถ่ายแล้วใส่หัว ถ่ายแล้วเหรอ ข้อใส่ ฮะไหนเป็นนักบอลครับ แต่ตั้งทีมฟุตบอลอยู่เฉย อันนี้ผมพูดจริง ตัวชมเองการงานตัวเองไว้ยังไงบ้างคะ งานชมใช่ไหมคะ ก็อย่างที่บอกอะค่ะก็คือภายในปีหนึ่งเนี้ยก็คือคงเป็นงานอะไรที่แบบทำวันเดียวจบอะไรเงี้ยลักษณะนั้นมากกว่า แต่ว่างานอะไรที่คอมมิตเมนต์ยาวนานอย่างเช่นละครอะไรเงี้ยอาจจะต้องพักสักปีหนึ่งก่อนอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึงอย่างเงี้ยแต่ว่าออกไปแวบๆไปถ่ายรายการแวบไปถ่ายโฆษณาแบบอะไรเงี้ยได้ค่ะ จะมีพักสักเดือน2 เดือนอะไรอย่างเงี้ย ก็คงต้องมีแบบอยู่เดือนอะไรเงี้ยนะที่เขาว่าอะไรเงี้ยมุมมองคำว่าแม่สำหรับชมตอนนี้มันเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับพอเราได้เป็นแม่แล้วจริง เปลี่ยนไปยังไงอะคะเราก็รู้สึกว่าเราก็ยังเป็นเราเนี่ยแหละค่ะเพียงแต่ว่ามันเป็นการเรียนรู้อะชมว่าสำหรับชมนะเวลานี้นะมันยังเป็นเรื่องของการเรียนรู้แล้วก็เหมือนเราก็เหมือนมาทำความรู้จักกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ก็มันดีอะสำหรับชมก็เป็นchallenge เป็นอะไรที่ท้าทายแล้วเราก็เป็นสิ่งใหม่ที่เราตั้งตารอแล้วก็อยากจะทำมันให้ดี ส่วนเรื่องน้ำหนักหุ่นนี้ตั้งเป้าว่าจะลดเหมือนเดิมเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวถ้ากลับไปออกกำลังกายได้เมื่อไหร่ก็คงก็จริงๆตอนนี้ก็ไม่ได้วอรี่อะไรมากอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าน้ำหนักไม่ได้ขึ้นมามากอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เชื่อว่ากลับไปได้ positive ไอ้สองหนุ่มนี่คาแรคเตอร์ต่างกันนะคะ3-4 วันที่ได้ถือเป็นสายน้ำไทยค่ะ อ่ะพี่ก่อน ก็ยังดูยากนะครับเพราะผมว่าช่วงนี้เขาออกมาก็ยังนอนอยู่ แต่ว่าสายฟ้าก็จะลืมตาบ่อยกว่าพายุนี่ก็จะมาสไตล์แบบเงียบๆนอนอะไรอย่างเงี้ยถ้าจะไปกวนถึงจะลืมตาขึ้นมาแล้วก็ร้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสายฟ้าเขาจะลืมตาบ่อยแล้วก็ร้องบ่อยกว่า ค่ะชมว่าพายุร้องบ่อยกว่าค่ะ แต่ว่าก็แต่ละคนที่มาก็จะแบบมโนกันไปต่างๆนะว่าโอ้ยคนนี้คาแรคเตอร์เป็นแบบนี้คนนี้คาแรคเตอร์เป็นแบบนี้อะไรเงี้ยคืองานมโนล้วนๆนะตอนเนี้ยก็ต้องดูไปเรื่อย แยกรูปเราออกแบบชัดเจน จำง่ายครับ มีลักษณะอะไรพิเศษแต่ละคนไหวปานป้า ไม่มีค่ะ ไม่โดนแบบนะ ๆของชมรู้สึกว่าพายุเขาจะหน้ายุ่งๆตลอดเขาจะแบบเหมือนหน้าแบบ มันยุ่งๆอ่ะอย่างเงี้ย ไม่สายฟ้าก็จะขมวดผมจะเรียกว่าเฮียเครียดเขาจะแบบขมวดคิ้วตลอดเวลาเครียดมากเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าพายุเขาจะหลับตานอนนิ่งๆแต่ว่าสองคนจะชอบนอนท่าเดียวกับคุณแม่ ชอบนอนยกมือ บอกแล้วว่างานมโนตอนเนี้ยจริงๆพี่ชมถามเขาเรียนมีแซวว่าเป็นคุณแม่แล้วยังไม่ทิ้งลายแฟชั่นนิสต้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับใส่กางเกงยีนได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย อ๋อจริงๆกางเกงมันก็ใส่ง่ายค่ะไม่ได้มีอะไรเป็นกางเกงคนท้องค่ะกางเกงยีนแบบกางเกงยีนคนท้องใช่ค่ะแล้วใส่สบายดีค่ะ จะลามมาถึงรูปไหมแฟชั่นจะต้องกลับ ก็คิดว่าพอมีแรงแล้วก็คงสนุกกับเขาอะเพราะว่า ตัวเราเองเตรียมเสื้อผ้ามาโรงพยาบาลเยอะไหมคะ เตรียมมาบ้างแต่ว่าเอาเข้าจริง ๆ ก็ไม่ได้ใส่ก็ใส่ของทางโรงพยาบาลเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้แบบเอาจริงๆคือชมก็ยังไม่ได้มีเวลามีแรงที่จะไปเล่นตรงเนี้ยตอนนี้คือ priority ชมก็คือตอนนี้คือเรื่องน้ำนมอันดับหนึ่งเลยที่เราให้ความสำคัญอะไรเงี้ยว่าเจ้าเรื่องนมก็แบบหมดวันแล้วอะใส่รับแขกบ้างมาทาว ก็มีบ้างรับแขกบ้างอะไรเงี้ย ขอบคุณมากนะคะ จ้า ครับขอบคุณครับ ใครคนออกแบบโลโก้ให้อะคะมันของสายฟ้าให้อยู่เลยที่เรื่องนี้อะไรใครทำแบบ เสื้อนี่เพื่อนทำให้ค่ะแก๊งตอนแรกคือเพื่อนก็แก๊งคุณแพรเขาทำประธานิกาก็ตั้งใจทำเสื้อมาใส่กันวันเชียร์หลานเกิดเลยอันนี้พอเขารู้ว่าพวกชมมีเสื้อทีมเขาก็เลยไปทำหมวก ผมหมวก